เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำวะเฮ้ยเฮ้ยกูไปเยี่ยวนิดเดียวเองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเยี่ยวนิดเดียวเองใครขับอ่ะเฮ้ยลองขับดูพี่เฮ้ยไม่ได้รถเขาพังหมดแมวลงไปยืนเดียวเองอะไรนี่โอ้ไม่ได้เลยเปลี่ยนคนอยู่พี่ผมไปรถสตาร์ทติดไว้ลงมาโอ้ใครขับขอโทษครับพี่แมวไป